เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนื่องในโอกาสครบ100วันของการสร้างตัวละครนะครับผมก็เลยจะมาอัปเดตความคืบหน้าของตัวละครชูล่าของผมกันสักหน่อยครับก่อนจะเริ่มกันนะครับผมขอชี้แจงก่อนเลยว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปไกด์ของสวมใส่แต่อย่างใดมันเป็นแค่การเล่าเรื่องราวของตัวละครผมนะครับว่าผมใช้อะไรบ้างแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงทำแบบนั้นครับโอเคพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับก็คือเรื่อง Status ครับผม Status หลักๆแล้วผมจะ up Strength ไปที่99นะครับส่วนที่เหลือผมจะให้ความสำคัญกับ Int แล้วก็ค่า Status ทั้งหมดที่เหลือผมจะเฉลี่ยลงให้กับทุกๆค่าสถานะโดยที่จะคำนวณพร้อมกับการ full buff จากพระนะครับผมมีพระตัวรองซึ่งสาเหตุที่ผมทำแบบนี้นะครับเป็นเพราะการ์ด Bio Bufo คุณสมบัติของมันอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับก็คือจะได้ค่า Physical Dam 1%ต่อ1ค่าสถานะที่มีผลรวมเท่ากับ119นะครับแล้วก็ถ้าดูจากการที่ผมกินอาหาร B ทุกจานครับผมรวมกับบัฟของพาร์ตตัวรองผมค่าสเตตัสมันจะอยู่ที่119ทุกค่าครับมาต่อกันที่เรื่องของสกิลนะครับสกิลผมจะขอเล่าแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเห็นหลายช่องก็น่าจะทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับจะได้ไม่เสียเวลาโอเคเริ่มแรกคลาสอะโคไลท์นะครับผมจะเป็นแครี่10 Blessing 15 Increase Agility 10 Mace Mastery 20ครับผมตัวมองก็จะเป็น Call Spirit เส้น Iron Fist Critical Explosion แล้วก็ Ashura Strike เต็มนะครับฟรีผมจะเอาไว้แค่13นะครับผมแล้วก็จะมี Spirit Recovery เพื่อไปอัพ Body Reload นะครับ Investigate เพื่อที่จะเป็นเส้นทางต่อไปอัพ Finger Offensive ครับผมต่อไปคัสแชมเปี้ยนก็แน่นอนพาสซีฟ3สกิลนี้อัพเต็มนะครับอันนี้ด้วยแล้วก็ FO เต็มครับพอเป็นคาชูล่าเนี่ยผมจะอัพตัว Dragon Combo ครับพอเล่นไทเกอร์แล้วก็มาที่เฮลเกตแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมจะอัพตัวเนเดเพื่อมาไลซิ่งให้เต็มก่อนแล้วค่อยไปเฮลเนาะแล้วก็มีพาสซีฟตัวนี้ครับแล้วก็มีเคิร์สเซอร์เคิลเนี่ยผมอัพเลเวลเต็มเลยเพราะว่าผมต้องการที่ให้คูลดาวน์มันเหลือน้อยที่สุดแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมอาจจะมีการรีสกิลอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ว่าจะมาเอา Steel Body ครับเพราะว่า Master Skill 2 มีการนำผลดีของ Steel Body เข้าไปใช้ด้วยอันนี้เดี๋ยวก็ต้องดูก่อนว่าแพทมันมาแล้วมันจะต้องอัพหรือไม่ยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายที่ Master Skill ผมจะอัพเป็นลักษณะนี้ครับก็คือ10 5 5 5ด้วยความที่จริงๆสกิล Flame Blast เนี่ยมันจะว่ามันไม่ได้ต้องใช้ขนาดนั้นก็ใช่ครับแต่ว่าผมอัพเลเวล10เพราะว่าเอาไว้แบกกันเพื่อนๆด้วยครับผมแล้วก็สกิลที่สำคัญจริงๆคือสกิลนี้แหละผมอัพอันนี้ก่อนเลยครับนั่นก็คือเรื่องของสกิลส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของรูนตรงนี้เดี๋ยวผมจะลิสต์ไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับว่ามีรูนอะไรบ้างที่จำเป็นนะครับส่วนตัวผมอันแรกเลยผมจะอัพไปที่ Finger Offensive Refresh นะครับผมจะอัพทั้งหมด4จุดอันนี้ผมจะอัพเป็นอย่างแรกเลยต่อไปจะเป็น Finger Offensive Empower นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด3จุดและสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของ Finger Offensive Quick Cast นะครับผมแต่ตรงเนี้ยมันจะมี2จุดแต่ผมอัพแค่จุดเดียวเพราะว่าอัพแค่จุดเดียวมันก็ได้ลดไล่แบบไร้หลอดแล้วหลังจาก Finger Offensive ครบทุกจุดนะครับผมก็จะมาอัพตัว Hellgate Enhance ครับผมมี1 2 3 4 5 6จุดก็ต่อด้วย Iron Fist นะครับ1จุด2จุด3จุดต่อไปเป็นค่าเพนครับตรงนี้มี1จุด2จุดครับ3จุดครับและสุดท้ายครับผมก็จะมาอัพโหนด Ashura Strike ที่มีอยู่ทั้งหมดน่าจะ16จุดครับผมซึ่งมันมีเยอะมากๆโอเคและสุดท้ายครับผมก็จะอัพตัว Attack Node ที่มันเป็น ATK แบบนี้ครับทุกจุดเลยซึ่งในกระดานของชูล่านะครับผมมันจะมีอยู่ทั้งสิ้น683 Attack ครับผมโอเคครับต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับฟังก์ชันของกิลนะครับผมก็คือตัววาเคลี่ตัวนี้นะครับก่อนอื่นเลยตัวเปรนะครับผมจะอัพ HP ไว้ที่80แต้มครับผมเนื่องจากต้นเกมผมใส่เสื้อพระแต่เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังในส่วนของสวมใส่นะครับแล้วก็ต่อไป ATK สายดาเมจอย่างเราอัพเต็มแน่นอนแต่ว่าที่มันแปลกไปก็คือผมมีอัพ MTK ขึ้นมาด้วยนะครับก็เพราะว่าตัวละคร ID นี้ของผมเนี่ย
ผมทำตัวรอยัลการ์ดขึ้นมาด้วยครับผมไว้สำหรับลงดันต่างๆนะครับก็คือเพื่อให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปเป็น Blessing of Goddess นะครับผมคืออวยพร3 สีในส่วนของสีแดงผมจะให้ความสำคัญในการอัพตามนี้นะครับก็คือ Pen ATK Ignore Death Neutral Damage แล้วก็ Demi Human เติมอีกนิดนึงนะครับของผมจะทำตัว MATA ขึ้นมาด้วยก็คือไว้สำหรับเล่นกับรอยัลการ์ดนั่นเองต่อไปสีฟ้านะครับอันนี้ผมก็บอกตรงๆว่าผมจำไม่ได้ว่าลำดับตอนแรกที่ผมอัพเป็นยังไงบ้างก็คือค่อนข้างมั่วเลยแต่ว่าหลังๆก็คือผมก็มาเจาะให้มันเต็มทีละอย่างแหละก็เลยพอจะอธิบายให้ได้อยู่ก็คือตอนแรกผมจะเน้นไปที่ Depth กับ MDepth ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็จะต่อด้วย Max HP แล้วก็ Reduct ทั้ง2ตัวครับผมเป็น Damage Reduct กับ M Damage Reductแล้วก็ตอนนี้กำลังทำตัว Neutral Damage Reduct อยู่เพื่อไม่ให้โดนAshura Strike แบบหมัดเดียวตายครับสุดท้ายนะครับสีเหลืองอันนี้ผมรีบ่อยมากๆเพราะว่าตอนแรกผมอัพดาเมจพิษเพราะว่าส่วนตัวอยากเล่นแอดนะครับผมแต่ก็ต้องพับโปรเจกต์ไปแล้วก็ต่อไปผมก็รีมาอัพโกดอีกแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับมันเป็น0ใช่ผมก็พับโปรเจกต์มันไปอีกแล้วก็สุดท้ายพอมาก็ได้เข้าที่เข้าทางปุ๊บผมก็อัพมาประมาณนี้ครับก็คืออย่างแรกเลยผมจะให้ความสำคัญไปที่ Holy Damage ก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็เพราะว่าผมมีพระเดินตามเนาะเวลาที่ไปล่าบอสตัวที่มันเป็นธาตุดาร์กเราก็จะได้ตีแรงขึ้นหรือบางทีมอนที่เป็นไรธาตุหรือธาตุอะไรก็ตามที่ผมไม่สามารถกดหินธาตุสู้ได้ผมก็จะใช้วิธีการชนแก้วที่เป็น Holy Damage แล้วก็ Volatio เพื่อช่วย Boost Damage ต่อไปก็จะเป็นธาตุลมครับผมเพราะว่าช่วงต้นเกมเซจจะสามารถเปลี่ยนธาตุให้เราได้ก็จะทำให้เราสามารถ Boost Damage เพิ่มมาได้อีกแล้วก็ต่อไปผมก็จะอัพตัวธาตุน้ำครับเพราะว่าชูล่าเป็นอาชีพที่มีสกิลเคิร์ฟเซอร์เคิลที่มันจะเปลี่ยนธาตุมอนเป็นธาตุไฟได้ซึ่งผมจะใช้บ่อยมากคอมโบที่ว่าเรียกบอลเปลี่ยนธาตุแล้วก็ใช้เฟลมบลัสนะครับมันเป็นการเบิร์ดอย่างหนึ่งผมก็เลยต้องอัพตัวธาตุน้ำขึ้นมาแล้วที่เหลือก็ผมก็แค่อัพให้มันเต็มแต่ว่าสุดท้ายแพทหน้ามันก็จะปรับให้มันเป็นแม็กเลเวล30ซึ่งผมก็คิดว่าผมก็น่าจะได้ต้องดีอีกรอบนึงเพื่อที่จะมาอัพใหม่แล้วก็น่าจะเรียงลำดับความสำคัญแบบเดิมครับมาต่อกันที่ส่วนของสวมใส่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่าจากทางซ้ายมือแล้วไปทางขวามือนะครับผมชิ้นแรกเลยก็คือส่วนโล่นะครับผมโล่เนี่ยเริ่มแรกผมใช้เป็นโล่จากดันลิฟต์นะครับผมที่บวกค่าเจาะเกาะหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนมาใช้เป็นมือมารบวก10นะครับผมแต่ว่าด้วยความที่แพทหน้ามันจะเป็นแพทที่สามารถทำดาวได้ผมก็เลยไปจัดบวก15มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งตัวออปชันที่ใส่ครับผมจะเป็นเพน 3% แล้วก็การ์ดที่ใส่เนี่ยผมจะมีอยู่ทั้งหมด2ใบก็คือการ์ดใบแรกคือ Wood Goblin ที่บวก Max SP 20% อันนี้ผมจะเอาไว้ใช้สำหรับเซต Ashura Strike แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวการ์ดแจกครับผมที่ตี MVP ต่อไปเป็นส่วนเสื้อนะครับผมเริ่มต้นเนี่ยผมใส่เสื้อพระอย่างที่ผมเล่าให้ฟังในช่วงของพรกิลนะครับที่ผมอัพเลือดเพื่อที่จะบูสต์ดาเมจด้วยเสื้อพระนะครับแต่ตอนเนี้ยผมขายเสื้อพระทิ้งไปแล้วก็มาใส่เสื้อสตูปแทนนะครับด้วยเหตุผลที่ว่ามาสเตอร์สกิล2ที่จะมาผมตั้งใจที่จะเล่นสาย Ashura Strike เต็มตัวนะครับผมเลยเปลี่ยนมาใส่เสื้อตัวนี้ซึ่งผมได้ลองทดลองดูแล้วระหว่างเสื้อพระกับเสื้อตัวนี้นะครับผลที่ได้คือปาบอลธรรมดาเนี่ยเสื้อสตูปดาเมจมันจะน้อยกว่าเสื้อพระถ้าเฮลเกตเนี่ยเสื้อสตูปจะแรงกว่านิดนึงส่วนสกิล Ashura Strike เนี่ยเสื้อสตูปจะแรงกว่าค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็รวมถึงเสื้อสตูปตัวนี้มันช่วยเรื่องกันเฟียให้ด้วยนะครับเลยเป็นเหตุผลที่ผมเลือกใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ขายตัวเสื้อพระไปส่วนการ์ดครับผมใส่เป็นมูหนักดาวครับผมสำหรับ Master Skill 1แล้วก็ตัว Hard Card หรือการ์ดตี MVP ที่มันแจกสำหรับสาย Ashura Strike ครับแล้วก็ออปชั่นจริงๆผมจะต้องแก้อย่างด่วนเลยแหละเพราะว่าแพทหน้ามาต้องใช้ออปชั่นเจาะเกาะเยอะมากตอนนี้ใช้เป็นเจาะเกาะแค่ 5% อยู่ครับผมโอเคมาต่อกันที่ส่วนของผ้าคลุมนะครับช่วงผ้าคลุมเนี่ยต้นเกมผมใช้ผ้าคลุมจากดันริฟอยู่นะครับตัวที่มันบวกค่าเจาะเกาะนะครับผมแล้วหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนมาเป็นคลุมอลิสบวก12นะครับซึ่งดาเมจมันก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับจากออปชันที่ว่าบวก12แล้วได้ ATK 3% นะครับแต่ว่าเหตุผลเดียวกันกับตัวมือมานนะครับก็คือแพทหน้ามันสามารถที่จะอัพขั้นเป็นแบบดาวได้ผมก็เลยไปสอยบวก15มาเป็นที่เรียบร้อยตัวออปชันที่ผมใช้อยู่ก็คือเป็น Max SP ครับผมแต่ว่าจริงๆผมจะต้องหา ANC เนอะก็คือจะต้องแก้ไปอีกส่วนของการ์ดมี2ใบเหมือนเดิมครับผมอย่างแรกเลยคือ Redic Down ที่เอาไว้ใช้กับเซตของ Ashura Strike แล้วก็ตัวการ์ด Mayfair ครับผมที่เป็นการ์ดตีบอสที่เกมแจกครับต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของรองเท้านะครับรองเท้าเนี่ยบอกตรงๆว่ามันเป็นส่วนสุดท้ายในตัวละครนี้เลยที่ผมเปลี่ยนมาจากดันลิฟต์นะครับรองเท้าเนี่ยปัจจุบันผมใส่รูนบูทบวก12อยู่ซึ่งบอกตรงๆว่าดาเมจที่เปลี่ยนจากรองเท้าดันลิฟต์มาเป็นรูนบูทบวก12เนี่ยมันไม่ค่อยจะคุ้มเงินที่จ่ายไปสักเท่าไหร่
นะครับแต่ว่าเหตุผลที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเตรียมตัวรับแพทการทำดาวในแพทหน้าที่จะมาถึงนะครับในส่วนของออปชันเนี่ยผมได้ Attack กับ SP มาซึ่งก็ใช้ได้แหละแต่ว่าจริงๆมันต้องหา INC เพราะฉะนั้นออปชันตัวนี้ผมก็จะต้องหา INC ต่อไปเนาะแล้วก็ในส่วนของการ์ดครับเหมือนเดิมผมมี2เซตที่เป็น Ashura Strike ผมก็จะใช้โซฮีที่บวก Max SP 15% แล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสเรื่อง Ashura Strike มากผมก็จะใช้เป็นเฟรัสที่บวกเลือดครับมาต่อกันที่ส่วนของประดับนะครับผมประดับเนี่ยตอนแรกผมจะใช้ประดับของดันลิฟยาวๆเลยแล้วก็มาเปลี่ยนตอนที่ได้ประดับที่มีออฟแถวที่4นะครับผมแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมใช้เป็น1 Dark Lord แล้วก็1 Powerful บวก12แต่ว่าตอนนี้ผมตั้งใจที่จะบิวสาย Ashura Strike แบบว่าเต็มเลยนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นประดับ Dark Lord 2 วงแทนออปชันที่มีตอนนี้ก็จะเป็น INC 1.2 แล้วก็ตีใกล้ 7.5 นะครับแล้วก็ INC 3.4 กับตีใกล้ 2.5 ในส่วนของการ์ดเนี่ยผมจะใช้อยู่2ใบยืนพื้นครับก็คือ1แบบ1ใบโอบาโฟที่แบบจะใส่ตลอดเวลาเลยแล้วก็อีกใบหนึ่งผมจะเปลี่ยนตามสถานการณ์แต่ว่าผมจะยืนพื้นไว้ที่ซิปเปอร์แบร์ครับเปลี่ยนตามสถานการณ์ก็เช่นว่าสมมติเราเจอมอนธาตุมืดผมก็จะใส่ซันต้าโพลิงเจอมอนวิญญาณผมก็จะใส่น้องเมากวยนะครับเจอพิษก็ใส่อนาคอนดาต่อไปนะครับเป็นส่วนของอาวุธเนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยที่ผมทำบวก15ก็คือเป็นสนับแจงโกลฟบวก15นะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้รับข่าวสารที่ว่าจะมีมาสเตอร์สกิล2แล้วก็รู้ว่ามันเป็นสายอัลตร้าสไตร์เนี่ยผมก็เลยไปทำตัวสนับฟิงเกอร์ขึ้นมาเพื่อรอใช้งานกับมาสเตอร์สกิล2นะครับแต่ว่าสนับ2อันเนี้ยอันไหนใช้ดีกว่ากันนะเดี๋ยวรอมาสเตอร์สกิล2มาเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วก็โอเคในเรื่องของออปชันเนี่ยตัวสนับแจงโกลผมจะมีเมลี 7.5 INC 3.9 แล้วก็ตัวฟิงเกอร์ก็จะเป็น 2.5 กับ INC 3.8 ส่วนการ์ดเนี่ยผมจะยืนพื้นของ Giant Glow ไว้ที่ Drake Down กับตัววัวซึ่งวัวตรงนี้ก็จะใส่ยัดสมุดไว้อีก1ใบเพื่อเอาจอเกาะ 20% ครับผมส่วนการ์ดของตัวฟิงเกอร์เนี่ยอันนี้ผมจะสลับตามสถานการณ์ที่ผมจะใช้และส่วนมากจะใช้ใน PVP ครับผมในส่วนของ Headwear นะครับผมก็จะปรับตามแพทช์ที่เกมนำ Headwear เข้ามาขายนะครับตอนนี้ผมใส่ตัว Bashful Moment อยู่เลยก็คือหมวกหมีเนาะถ้าเกิดว่ามันมีของที่มันดีกว่าเข้ามาขายผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตามแพทช์ส่วนออปชันที่ใส่เนี่ยก็จะหา Attack กับ Max SP ครับส่วนการ์ดก็จะเป็นการ์ดบาทซึ่งตอนนี้ผมมีใส่ในสมุดแล้วอีก1ใบครับในส่วนของหน้ากากครับผมใส่เป็นตัว Mr. Scream นะครับผมที่บวก6แล้วก็ออปชันอยู่ที่ INC 3.7 แล้วก็เหมือนกันกับตัว Headwear ครับถ้าเกิดว่าแพทในอนาคตถ้ามันมีแฟร์กลางพรที่มาขายที่มันดีกว่าตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนไปตามแพทเรื่อยๆอันนี้ผมพยายามหาออปชันจอเกาะอยู่แต่ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าออปชันตอนนี้มันก็ใช้ได้แล้วต่อไปเป็นส่วนของปากครับผมใส่ปากน้องมังกรซึ่งเหมือนเดิมตามแพทไปเรื่อยๆครับถ้าอนาคตมันมีของที่ดีกว่านี้มาขายผมก็คงจะเปลี่ยนไปใส่ออปชันผมก็จะหาเป็น ATK กับ Max SP ต่อไปส่วนหลังผมใส่เป็นหลังดาบ Nebelian Star ครับผมก็ไปทดสอบมาแล้วสำหรับตัวละครผมชิ้นนี้แรงที่สุดสำหรับตัวผมนะแต่ถ้าในอนาคตมีของที่ดีกว่ามากก็จะเปลี่ยนเหมือนเดิมครับส่วนออฟแมวก็ตามหากันต่อไปเป็นออฟจอเกาะแต่ตอนนี้ได้ Max SP เปอร์เซ็นต์มาก็แฮปปี้อยู่แต่มันก็ยังน้อยไปนิดนึงเนาะสุดท้ายครับผมก็คือส่วนหางชิ้นนี้เนี่ยผมบังเอิญเปิดมันได้จากดันแฟร์แล้วก็ออปชันมันก็ไม่น่าเกลียดเลยครับผมเป็นเพน2 M เพน2แล้วก็ออสแตท2โอเคแล้วก็ถ้าอนาคตมันมีของที่ดีกว่านี้มาผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ออปชันตอนนี้ก็หา INC อยู่ครับผมต่อไปเป็นในส่วนของ Memory นะครับผม Memory ตอนนี้สภาพก็จะประมาณนี้เลยตัว Memory นะครับแถวแรกของดันม้าไฟแล้วก็ดันดาบดำนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นส่วนไหนบ้างเอาเป็นว่า Memory ที่ดรอปจากทั้ง2ดันเนี้ยก็คือดาบดำกับม้าไฟเนี่ยผมจะใช้เป็น ATK 2% ทั้งหมด6ชิ้นเลยจะได้ Attack เปอร์เซ็นต์ทั้งหมด12แล้วก็ในส่วนของดันมังกรเขียวที่เพิ่งเข้ามาผมจะใช้เป็นตีทุกเผ่า 1% 3 ชิ้นครับผมแล้วก็ในส่วนของ Memory แถวที่2นะครับทั้งหมด9ชิ้นเนี่ยสำหรับชูล่าเนี่ยมันก็เหมือนได้ผลประโยชน์นิดนึงอะเนาะเพราะว่าของสายอื่นเขาอาจจะต้องไปเน้นเรื่องป้องกันแต่ของเราเพื่อที่จะใช้สกิล Ashura Strike ได้อย่างรุนแรงผมก็เลยจะเอามาเป็น Max SP ทั้งหมด 18% ก็เกือบจะวูดกอบบินใบหนึ่งเลยดีมากๆสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นรายละเอียดยิบย่อยในตัวละครของผมนะครับก็คือเอาเรื่องสวิตช์อาชีพก่อนเรื่องสวิตช์อาชีพเนี่ยตอนแรกอะผมสวิตช์เฉพาะอาชีพที่ผมอยากเล่นแต่พอหลังจากที่ผมมีการ์ดตัวไบโอบาโฟมันก็ทำให้ผมจะต้องสวิตช์
แล้วก็เก็บจ็อบให้เป็นคลาส3ทุกอาชีพเลยนะครับมันบวกสแตทได้เยอะมากๆเลยแล้วก็ต่อไปในส่วนของสมุดนะครับจุดสำคัญก็จะมีตัว Max HP ของผมอยู่ที่ 22,655 ATK อยู่ที่ 1,375 MATK 911 แล้วก็ Max SP 183 ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเล่าเรื่องราวความเป็นมาของตัวละครผมนะครับว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปไกด์แต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมทำอะไรมาบ้างแล้วก็เพราะอะไรผมถึงทำแบบนั้นนะครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือในไลฟ์สตรีมนะครับผมส่วนใครที่มีคำถามสามารถสอบถามมาได้ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดผมสามารถแนะนำหรือให้คำตอบได้ผมก็ยินดีช่วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับไปละบาย